ายแล้วเนาะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจูนเจลลี่จูนอีกแล้วค่ะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะคะถามจูนมาตลอดว่าจูนใช้กล้องอะไรใช้งานยังไงถ่ายแบบไหนนะคะถึงได้ภาพตามที่เห็นใน Instagram นะคะแล้วก็ใน YouTube ในคลิปวิดีโอก็เหมือนกันมีหลายๆคนถามมาเหลือเกินในคลิปครั้งที่แล้วเนี่ยจูนได้บอกวิธีการถ่าย how to ของจูนไปแล้วแต่ว่ามาครั้งนี้จูนจะมารีวิวกล้องกันแบบเต็มๆโอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวกล้องกันก่อนดีกว่ากล้องที่จูนใช้ก็คือตัวนี้เลยนี่เป็นตัว Panasonic Lumix GF9 นะคะซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้จูนใช้เป็น Panasonic Lumix GF8 แต่ว่าตอนนี้ออกมาเป็นตัว GF9 ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้เราก็ต้องใช้ด้วยเพราะว่าเราเป็นสาวกของค่ายนี้อย่างที่เห็นกันก่อนเริ่มแรกเลยก็คือตัวสีค่ะตัวสีน่ารักมากเป็นสีชมพูแบบซากุระชมพูอ่อนๆแต่มันมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีใหม่ที่สีดำล้วนเลยค่ะก็คือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำข้างล่างก็จะเป็นสีดำด้วยซึ่งตัวเลนส์เนี่ยมันที่เป็นตัวสีดำล้วนมันก็จะเข้ากันแบบเท่ๆสายสาวเท่นี่ก็แบบจะชอบมากเหมือนกันนะข้อดีที่ชอบหลักๆเลยเนี่ยคือน้ำหนักเบาของมันคือมันชิ้นเล็กมากอะลองดูว่าพออย่างเงี้ยแล้วเราพกพาใส่ในกระเป๋ามันก็แบบพกง่ายอะค่ะไม่ยากแต่ว่าให้ภาพที่ดูดีดูสวยมากชอบแล้วก็อีกอันนึงคือจูนรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายตัวจูนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้โหมด M เท่าไหร่จะบอกเลยว่าเวลาไปถ่ายข้างนอกเนี่ยมักจะเปิดเป็นออโต้ตลอดแล้วก็ให้กล้องเนี่ยค่ะทำงานของเขาเองไปเลยซึ่งมันก็ง่ายแล้วมันก็ออกมาดีมากแบบเราไม่ต้องคิดอะไรก็คือกดถ่ายไปหามุมที่ชอบเท่านั้นมันง่ายอะดูชีวิตง่ายขึ้นมากๆตัวอื่นนะคะอย่างหลายๆโหมดที่เขาเพิ่มเข้ามามีหลายอันมากๆที่แบบน่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นโหมด Beauty Retouch นะคะที่แบบว่าช่วยลบรอยสิวทำให้หน้าดูใสหรือแบบให้หน้าดูเรียวขึ้นคือมันทำได้คิดดูนี่คือมันผ่านมาจากกล้องอันนี้เหมาะสำหรับสาวๆที่แบบชอบถ่ายเซลฟี่นะคะแต่ของจูนจูนบอกก่อนนะจูนไม่ค่อยได้ถ่ายของโหมดนั้นเท่าไหร่เพราะแบบเราโอเคกับหน้าเราอย่างเงี้ยแน่นอนว่าตัวนี้นะคะสามารถส่งเข้ามือถือนะคะทำให้เราสามารถโพสต์โซเชียลต่างๆได้แบบทันท่วงทีมากๆส่วนสำหรับสาวๆนะคะถามจูนว่าอย่างเงี้ย Panasonic Lumix GF8 และ GF9 เนี่ยมันต่างกันยังไงคือมันต่างแน่นอนค่ะด้วยความที่ว่า GF9 มันเป็นของใหม่มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นมานะคะอย่างที่เห็นกันชัดๆเลยก็คือเป็นตัว 4K 4K มันคืออะไรคะต้องบอกก่อนว่าตัว 4K นะคะก็คือการถ่ายภาพต่อเนื่องแบบใน1วินาทีคือถ่ายภาพได้รวดเร็วมากเก็บภาพในช็อตที่เราคิดว่ามันเร็วเกินไปในการที่เราจะกดชัตเตอร์1ครั้งอะค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเลือกเอาได้ว่าเราชอบภาพไหนมากที่สุดเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างเช่นจะถ่ายกับน้องแมวถ่ายแบบก็จะสะบัดกระโปรงบ้างอย่างเงี้ยบางช็อตอะถ้าเกิดเราถ่ายด้วยกล้องธรรมดาเนี่ยกดถ่ายไปเรื่อยๆมันไม่สะดวกไงถ้าเกิดเรามีโหมด 4K ใช่ไหมคะก็ให้กดรัวไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกทีหลังกระโปรงพริ้วแบบไหนถึงจะสวยถูกใจมากที่สุดนี่ก็แบบแจ่มมากสำหรับโหมดนี้แล้วเราก็จะไม่พลาดช็อตที่มันดีๆที่เราคิดว่าโอ๊ยมันถ่ายไม่ได้แต่จริงๆมันถ่ายได้โดยใช้โหมด 4K นั่นเองนะคะนอกจากที่จะถ่ายแบบปกติได้เซลฟี่ตัวเองเป็นโหมด 4K ได้ด้วยสมมติเราถ่ายกับเพื่อนใช่ไหมคะกดถ่ายไปนานๆเลยแล้วเราค่อยมาเลือกรูปที่เราชอบที่สุดได้ก็จะแบบไม่มีใครมาบ่นแล้วว่าโอ๊ยคนนี้ไม่ยิ้มหรืออะไรยังไงเพราะเราสามารถเลือกได้เลยว่ารูปไหนเป็นรูปที่ดีที่สุดของช็อตนั้นส่วนสำหรับวิดีโอก็สามารถถ่าย 4K ได้ค่ะตัวนี้สามารถดึงรูปออกมาจากไฟล์วิดีโอได้เลยแต่ว่าตอนนี้สำหรับตัวนี้มันสามารถถ่ายวิดีโอได้5นาทีนะคะอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะก็แบบว่าสำหรับช็อตสั้นๆที่เราอยากจะเอามาแบบใช้งานอย่างเงี้ยนะคะก็พอที่จะสามารถถ่ายได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัว Panasonic Lumix GF9 นะคะก็คือโหมด Post Focus เราถ่ายรูปมานะคะ1ภาพแต่เราคิดไม่ออกว่าเราอยากจะให้มันโฟกัสตรงไหนบางทีด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็สวยสำหรับโหมดนี้เนี่ยเขาจะช่วยเก็บโฟกัสทั้งหมดของภาพแล้วเราก็ค่อยมาจิ้มเลือกทีหลังได้ว่าอันไหนมันสวยที่สุดอันไหนที่เราอยากจะโฟกัสมากที่สุดนะคะแล้วก็ค่อยเซฟภาพนั้นออกมาได้คือตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบคิดเผื่อเรามันเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่แบบทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นส่วนอีกโหมดหนึ่งนะคะที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัว GF9 นั้นก็คือ Panorama Selfie ค่ะวิธีการเนี่ยให้เราตั้งกล้องเหมือนเราถ่ายเซลฟี่นะคะแต่เราเลื่อนกล้องไปรอบๆค่ะจากนั้นเนี่ยตัวกล้องนะคะก็จะบันทึกภาพแบบเป็นภาพแนว Panorama ก็จะเห็นวิวรอบๆมันก็จะสวยงามไปอีกแบบคือเห็นวิวทั้งหมดเห็นเพื่อนๆเห็นทุกๆอย่างนะคะส่วนตัวเลนส์ที่จุนใช้นะคะนอกจากตัวเลนส์คิดแล้วที่เขาแถมมาจากกล้องเนี่ยจุนก็จะมีเป็น
เลนส์ Panasonic Leica นะคะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนั่นก็คือตัว 15mm f 1.7 ก็คือตัวนี้นะมักจะพกไปงานพวกงานอีเวนต์นะคะใช้งานง่ายสะดวกแล้วความไวค่อนข้างกว้างเวลาเราถ่ายแล้วก็สามารถเก็บได้หมด f 1.7 ก็มีความหน้าชัดหลังเบลอที่มากอยู่เบาที่สุดแล้วก็พกพาไปไหนมาไหนง่ายสุดนะคะมาต่อกันด้วยตัวที่2นะคะ Panasonic Leica 25mm f 1.4 นะตัวนี้นะคะมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบกันเนี่ยลองดู2ตัวมันจะเป็นแบบเดี๋ยวจุนจะเปลี่ยนเลนส์ให้ดูนะตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าค่า f เนี่ยน้อยก็เวลาถ่ายรูปเนี่ยจะได้ละลายหลังแบบสวยมากๆถ่ายออกมาได้รูปที่แบบ professional มากอันนี้คือใส่แล้วนะคะไซส์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวนี้เวลาถ่ายเซลฟี่มันจะเต็มจอไปหน่อยนะอาจจะต้องแบบว่ามีคนช่วยถ่ายให้แต่ภาพที่ออกมาแบบความละลายหลังตัวสีของภาพอะค่ะจุนชอบตัวนี้มากเลยมันให้ภาพที่ดูแบบดูดีมากอะบอกไม่ถูกอะตัวเนี้ยแต่ว่าชอบมาต่อกันด้วยตัวพี่ใหญ่สุดนี่เลยไซส์บิ๊กบึ้มอย่างนี้นะคะ Panasonic Leica 42.5mm f 1.2 นะคะตัวนี้อย่างที่จุนบอกไปในคลิปก่อนหน้านู้นก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ถ่าย how to ตลอดเพราะว่าตัวนี้มัน f 1.2 เวลาเราถ่ายหน้าเราจะรู้สึกว่ามันสวยมากอะคือชอบเอามาถ่ายพอร์เทรตมากมันเห็นฉากหลังแล้วมันละลายไงอะไรที่เป็น professional มากก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยและนี่ก็คือ3ตัวที่จุนใช้เป็นประจำพกพาใช้จริงโอเคพูดถึงข้อดีนะคะมันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างใช่ไหมสำหรับกล้อง1ตัวนี้นะคะจุนได้ลองเอามาใช้สำหรับการถ่ายบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบว่ากดอัดวิดีโอนะคะช้านิดนึงต้องเผื่อเวลาในการกดอัดวิดีโอหน่อยเนาะแต่ว่าที่จุนได้ทำบล็อก EP 1นะคะให้ดูก็อันนั้นก็ถ่ายมาจากตัวนี้เหมือนกันซึ่งมันก็ถ่ายได้สวยงามค่ะเพียงแต่ว่าตอนที่เราจะเปิดกล้องอะค่ะเราอาจจะต้องเผื่อเวลาในการที่จะกดโหมดวิดีโอขึ้นมานะและเวลาที่เราจะปิดวิดีโอนะคะเราต้องเผื่อนิดนึงว่าให้มันยาวไปอีกประมาณ 3-4 วิเพราะตัวนี้พอเรากดวิดีโอปิดปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับตัดก่อนหน้านั้นนะคะทำให้เราอาจจะต้องแบบว่าเผื่อถ่ายไว้นิดนึงอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวนี้เขาไม่มีช่องเสียบไมค์เข้ามาทำให้เวลาจุนถ่ายเนี่ยก็อาจจะต้องใช้จากตัวไมค์ของกล้องนะคะใครที่แบบอยากถ่ายแบบโปรมากๆหน่อยเนี่ยอาจจะต้องไปที่รุ่นพี่ของเขานะคะแต่ว่าอย่างตอนนี้จุนใช้เสียงจากตัวกล้องนะคะก็ใช้งานได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสรุปนะคะทั้งหมดนี้ที่จุนใช้มานะคะจุนชอบ Panasonic Lumix GF9 มากบอกเลยคือใช้จริงใช้เองไม่ใช่ว่าจับอยู่แค่แบบอาทิตย์เดียวแล้วก็มานั่งพูดไม่ใช่นะคะตัวนี้จุนใช้มา 5-6 เดือนแล้วใช้ตัวเดียวด้วยใครมีคำถามอะไรข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ด้านล่างตรงช่องคอมเมนต์นะคะแล้วเดี๋ยวจุนจะมาทยอยตอบให้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็เอาไปเป็นตัวเลือกได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน